ร่วมสนับสนุนคนเก่งและนำเสนอเรื่องราวดีๆโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเมื่อสุริยนต์ยำสนธยาหมู่นกกาก็บินมาสู่รังให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจังป่านชะนีคงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนะเราทุกคนต่างมีความฝันถ้าเราฝันแต่ไม่ลงมือทำสิ่งนั้นก็คงเป็นเพียงฝันแต่ถ้าเรากล้าลงมือทำวันหนึ่งฝันนั้นจะเปลี่ยนเป็นความจริงน้องนัท ปนัดดา เสาะแสวงสาวน้อยเสียงเสน่ห์ที่วิ่งตามฝันสู่เส้นทางการเป็นผู้สร้างความสุขด้วยเสียงเพลงวันนี้เก่งและดีวาไรตี้อาสาพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสาวน้อยเสียงสวรรค์คนนี้ครับสวัสดีค่ะชื่อนางสาวปนัดดา เสาะแสวงชื่อเล่นชื่อนัทค่ะกำลังศึกษาอยู่ภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะปกติแล้วถ้าอยู่บ้านก็จะชอบมีกิจกรรมกับในครอบครัวนะคะก็คือถ้ามีเวลาว่างปุ๊บเนี่ยพ่อกับแม่ก็จะชอบซ้อมร้องเพลงให้หนูค่ะก็คือไลฟ์สไตล์ของหนูเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการร้องเพลงซะส่วนมากค่ะพ่อกับแม่เนี่ยพาไปร้านอาหารค่ะแล้วก็เขาจะมีแบบนักร้องแบบตามคาเฟ่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วหนูก็แบบอยากร้องค่ะก็เลยขึ้นไปร้องพ่อกับแม่ก็เห็นว่าหนูเด็กมากแต่ว่าจำเนื้อได้แบบร้องแม่นจังหวะตรงคีย์อะค่ะก็เลยหลังจากนั้นเนี่ยก็สนับสนุนชอบเปิดเพลงให้ฟังและตัวหนูก็ชอบเองด้วยค่ะก็เป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วก็หาคณะแล้วก็สาขาวิชาที่เกี่ยวกับด้านบันเทิงอะค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเพราะว่าอยู่กับตรงนี้มาตั้งแต่เด็กก็คือได้ไปถ่ายรายการออกรายการบ้างแล้วก็ชอบที่พี่ๆเขาทำงานนะคะก็เลยอยากจะศึกษาทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังก็มาพบว่าที่มจท.มีภาควิชานี้ซึ่งจะไม่ต้องเลือกสาขาค่ะคือที่นี่เนี่ยจะได้เรียนทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังเกี่ยวกับด้านสื่อสารมวลชนจริงๆหนูก็เลยเลือกที่จะเรียนที่นี่ค่ะภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาที่มจท.นะคะก็เพราะว่าใน4ชั้นปีเนี่ยเราจะได้ลองทำงานทั้งด้านเบื้องหน้าแล้วก็จะได้ลองแบบจัดไฟด้วยแบบเป็นสไตลิสต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้ทำแค่อย่างเดียวพอเข้ามาเรียนเนี่ยตอนช่วงปี1แรกๆนะคะก็จะได้เรียนเกี่ยวกับทฤษฎีส่วนมากก็จะเป็นอ่านท่องจำมากกว่านะคะแล้วก็พอชั้นปีต่อๆไปก็จะได้เรียนปฏิบัติงานจริงๆก็คือได้ทำจริงๆอาชีพหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีถ้าเป็นด้านเบื้องหน้านะคะก็จะมีนักข่าวพิธีกรนักจัดรายการวิทยุค่ะแล้วก็ถ้าเป็นด้านเบื้องหลังก็ช่างกล้องทีมงานเบื้องหลังนะคะจัดไฟกราฟิกต่างๆนะคะก็จะมีทำกราฟิกตัดต่อวิดีโอทำหนังสั้นได้เยอะเลยค่ะจากจุดเริ่มต้นที่ได้ขึ้นไปร้องเพลงในร้านอาหารตั้งแต่ยังเด็กทำให้คุณพ่อและคุณแม่เชื่อว่านี่คือสิ่งที่นัททำแล้วมีความสุขจึงสนับสนุนอย่างเต็มที่วันนี้นัทจึงผ่านเวทีต่างๆมามากมายได้ทั้งประสบการณ์และการเรียนรู้ที่จะเดินไปสู่หนทางแห่งฝันแล้วทำให้มันเป็นความจริงรางวัลที่หนูภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตนะคะก็จะเป็นรางวัลจากการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งค่ะหนูได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะได้มา2ใบด้วยกันค่ะเป็นตอนประถมกับมัธยมค่ะก็เป็นรางวัลที่รู้สึกว่าเราเป็นเกียรติมากที่ได้รับค่ะและก็ดีใจมากๆก็มีอีกรางวัลหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะทำให้หนูแบบทำงานในมหาลัยทำกิจกรรมต่างๆก็คือหนูได้รับรางวัล Freshie Girl 2014 ค่ะนั่นก็คือรางวัลดาวมหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะได้มีโอกาสไปประกวดตามที่ต่างๆก็ไปทุกงานเลยค่ะที่มีประกวดแล้วก็เริ่มได้มาถ่ายรายการทีวีบ้างก็คือ
ที่เพิ่งผ่านไปก็จะมีรายการดันดาราค่ะของตีสิบแล้วก็มีชิงช้าสวรรค์ไม้ทองคำและก็ตอนเด็กๆเนี่ยก็จะมีอีกหลายรายการค่ะก็ให้ประสบการณ์หลายอย่างมากเลยค่ะอย่างแรกก็คือการได้ทำงานร่วมกับคนมากๆอะค่ะได้รู้จักผู้เข้าแข่งขันได้ประสบการณ์แล้วก็ในแต่ละเวทีเนี่ยก็จะมีท่านคณะกรรมการซึ่งให้คำแนะนำค่ะเราในด้านต่างๆบางทีเราซ้อมเองก็ไม่รู้ว่าผิดอะไรใช่ไหมคะก็พอคณะกรรมการแนะนำเนี่ยก็ได้นำมาปรับใช้ค่ะ พรสวรรค์อาจเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จแต่พรแสวงน่าจะเป็นส่วนใหญ่ที่ทำให้คนสำเร็จบนเส้นทางล่าฝันนัทยังคงต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับความพ่ายแพ้การก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองและการลุกขึ้นยืนหยัดอีกครั้งเมื่อล้มลงเพราะนั้นคงไม่ใช่ความล้มเหลวและสิ่งสำคัญคือแรงบันดาลใจจากครอบครัวนั่นเองตอนเด็กๆเนี่ยถ้าแพ้เนี่ยหนูจะเสียใจค่ะร้องไห้แต่ว่าพอโตมาแล้วเราก็รู้ค่ะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาการแพ้ชนะบางเวทีหนูก็ชนะบางเวทีหนูก็แพ้บางครั้งเราก็ยังมีข้อผิดพลาดและก็ยังทำไม่ดีอะค่ะทุกๆคนเนี่ยในตัวเองจะต้องมีสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีที่สุดแล้วก็ทุกคนน่าจะมีความสามารถเป็นของตัวเองอะค่ะก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรตัวเองเก่งอะไรลองค้นหาตัวเองแรงบันดาลใจของหนูนะคะก็คือพ่อกับแม่ค่ะเพราะว่าเวลาไปร้องเพลงเนี่ยก็จะมีท่านทั้งสองเนี่ยคอยเป็นกำลังใจให้หนูตลอดหนูก็เลยให้ท่านเป็นแรงบันดาลใจของหนูแบบทุกครั้งที่ท้อหรือว่าเสียใจก็จะแบบคิดว่าทำเพื่อพ่อแม่ตลอดค่ะเมื่อคุณเป็นคนเก่งคุณจะสามารถเป็นคนดีได้ไม่ยากด้วยการใช้ความสามารถที่คุณมีทำสิ่งดีๆเพื่อผู้อื่นบ้างแบ่งปันและไม่เอาเปรียบใครและนัทเองก็ได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้เมื่อมีโอกาสได้ใช้ความสามารถด้านการร้องเพลงถ่ายทอดความรู้ต่อไปอย่างรุ่นน้องๆมหาวิทยาลัยจะสร้างบัณฑิตทั้งเป็นคนเก่งและก็คนดีหนูคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะนอกจากจะเก่งอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้เพราะว่าบางทีอาจจะนำความรู้ไปใช้ในทางที่ผิดก็ได้นะคะเราก็จะต้องเป็นคนดีมีจิตสำนึกที่ดีด้วยคนดีจะต้องเป็นคนที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นค่ะและก็ไม่เบียดเบียนตนเองด้วยต้องรู้จักแบ่งปันสิ่งดีๆไปให้กับผู้อื่นค่ะการส่งต่อสิ่งดีๆเนี่ยหนูก็จะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนค่ะแล้วก็อย่างง่ายๆเลยเนี่ยปฏิบัติตัวให้ถูกกฎระเบียบของมหาวิทยาลัยค่ะสิ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นๆที่เขาทำผิดระเบียบอะค่ะเขาเห็นเป็นตัวอย่างหนูคิดว่าเรื่องเล็กๆแค่นี้ก็ทุกคนสามารถทำได้แล้วก็ถือว่าเป็นการทำสิ่งที่ดีได้ค่ะเสียงเพลงจากนัทคงสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับผู้ฟังซึ่งนั่นก็เป็นความสุขของนัทเช่นกันวันที่ได้ยืนอยู่บนเวทีท่ามกลางคนดูมากมายคือวันที่เธอได้มอบความสุขด้วยเสียงเพลงของเธอเพราะเธอคือปนัดดา เสาะแสวงสาวน้อยเสียงสวรรค์พิชิตฝันการจะเป็นคนเก่งและดีเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยก่อนอื่นถ้าจะเป็นคนเก่งก็อยากจะให้น้องๆค้นหาตัวเองค่ะว่าชอบอะไรมีความสามารถด้านไหนนอกจากนั้นแล้วนะคะก็ใช้ความดีเนี่ยนำสิ่งที่เป็นความสามารถของตัวเองไปใช้ให้ถูกต้องค่ะร่วมสนุกกับกิจกรรมเจอคนเก่งบอกทีเจอคนดีบอกด้วยจนน้องๆและคุณผู้ชมรายการแนะนำคนเก่งและคนดีหรือเรื่องราวดีๆที่พบเจอเพื่อส่งต่อความดีที่คุณประทับใจเนื้อหาที่ได้รับการนำเสนอจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่ Facebook Page ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับ